เมืองเลย2 คนครับนี่ออกทริปครั้งแรกดูสัมภาระจะแบบว่าแปลกๆก็เป็นอย่างนี้แหละบอกแล้วพี่ต้องมีประสบการณ์ก่อนจะออกทริปไม่รู้ว่ามาหรือมาเชียงใหม่ไม่ถึงสักทีขับรถเลยว่าจะตกลงไงไม่ถึงสักทีหนาวไหมฮะหนาวไหมเยี่ยมลำบากที่ไหนยังหาอยู่ทุ่งนามาเที่ยวได้เลยเอาละกินขนมจีนครับผมมาเพชรบูรณ์ต้องกินขนมจีน3 หม้อเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึงมันเป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่น่ากินนะกล้องมันดีพี่กล้องมันดีโทรศัพท์หัวเว่ยพี่ดีที่กล้องอย่างอื่นเยี่ยมหมดเดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะได้เดินทางกันต่อครับผมอันนี้เราไปไหนต่อครับมาแล้วอย่างงองแงเราจะไปเลยกันต่อนะไม่ถึงสักทีขับเลยแล้วเนี่ยหลายปั๊มแล้วนะปั๊มนั้นไม่ถึงสักทีเนี่ยหลายปั๊มแล้วนะปั๊มนับยังเนี่ยปั๊มที่4แล้วเนี่ยตรงนู้นก็ได้พี่ปิ่นล้างมือ
เขาถามว่าถือหมวกก็สวยไหมก็ถามถือหมวกก็สวยไหมแต่ก่อนไม่มีพี่ปวดฉี่ให้ลงไปข้างเออลมแรงที่ไหนเลยโอ้โหชอบแบบนี้นี่ไงอย่างเงี้ยถึงเลยนะอ้าวตกลงเราถึงแล้วเหรอถึงแล้วฮะถึงเลยไม่ต้องนานแล้วโอ้โหโดนกูพาไปเล่นโค้งมาแล้วคุณไหนผมบอกแล้วพี่ตามผมอย่าไปตามผม เฮ้ยไม่ได้ไม่ตามทิ้งกูแน่เลย ไม่ทิ้งหรอกผมเข้าจะว่าโค้งทางธรรมดาผมขับตะแตะมันจริงนะคนเราถ้ามีสักขนาดนั้นเลย